นี่คือเครื่องฟอกอากาศสำหรับบ้านที่เลี้ยงสัตว์ดูดทั้งฝุ่นและขนเข้าเครื่องอัตโนมัติแถมยังมีฟังก์ชันชั่งน้ำหนักในตัวด้วยช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะมากบอกเลยว่าควรมีติดบ้านไว้จริงๆยิ่งบ้านไหนที่มีน้องหมานะทั้งฝุ่นขนกลิ่นมาหมดเลยค่ะให้ทำความสะอาดบ้านทุกวันก็ยังมีฝุ่นเล็กๆก็ขนที่ลอยอยู่ในอากาศตลอดแถมยังมีกลิ่นน้องหมาหรือกลิ่นอับสะสมอยู่โดยที่เราไม่ค่อยรู้ตัวช่วงนี้บ้านเราเลยใช้ตัวนี้ค่ะ Dreamy FP10 Air Purifier เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ออกแบบมาสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเป็นแรกที่ตอบโจทย์มากเครื่องนี้สามารถทำความสะอาดตัวเองได้สำหรับคนที่ไม่ค่อยอยากเสียไส้กรองบ่อยๆอย่างง่ายดูแลน้อยที่มีเห็นฟรีและก็ยังมีระบบที่ช่วยให้อากาศมันเย็นได้เร็วเครื่องจะดักจับขนการขนกระจายสามารถถอดไปทิ้งได้เสมอทั้งประสิทธิภาพแค่เครื่องคือ 15% ไม่ให้อากาศไหลเวียนดีขึ้นถึง 22 เท่าเลยนะโดยไม่ใช่แค่เปิดเครื่องทิ้งไว้เท่านั้นถือว่าอากาศในห้องมันโล่งขึ้นสำหรับบ้านที่มีน้องหมาตัวในคอมพิวเตอร์ที่ช่วยจัดการกลิ่นดีมากไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสัตว์เลี้ยงหรือกลิ่นสะสมในบ้านอากาศในบ้านมันจะสะอาดขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นค่ะเรื่องการฟอกอากาศนะหายห่วงเลยค่ะเป็นระบบฟอกอากาศลึกถึง 6 ขั้นตอนเลยนะทั้งฝุ่นใหญ่ฝุ่นเล็กสิ่งสกปรกและยังจัดการเชื้อโรคในอากาศอีกด้วยนะและเขากรองได้ละเอียดสูงสุดถึง 99.9% เลยระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ 4 ตัวทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์เซ็นเซอร์ PM 2.5 และ TVOC ช่วยตรวจจับขนสัตว์ฝุ่นแล้วก็กลิ่นพร้อมเปิดการทำงานของระบบฟอกอากาศอัตโนมัติและยังมีโหมด Pet Mode ช่วยดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างอ่อนโยนเมื่อขึ้นบนถาดชั่งน้ำหนักระบบจะลดแรงลงอัตโนมัติเพื่อให้เด็กๆผ่อนคลายรองรับน้ำหนักได้ถึง 15 โลพร้อมบันทึกน้ำหนักและกิจวัตรช่วยบันทึกสุขภาพได้อย่างต่อเนื่องสำหรับบ้านเราแล้วมันไม่ใช่แค่เครื่องฟอกอากาศแต่มันคือการทำให้บ้านสะอาดขึ้นกลิ่นในบ้านดีขึ้นและทุกคนอยู่ร่วมกันได้สบายขึ้นจริงๆโดยเฉพาะบ้านที่มีลูกหมาอยู่แบบนี้ยิ่งรู้สึกว่ามันคุ้มมากจริงๆค่ะ